วัสดีลูกพี่ทุกคนเนาะวิดีโอนี้ก็จะพาลูกพี่มาลุแคมห้วยเนาะเพิ่งว่าแคมห้วยเขาจะมีหยังกินแล้วเนาะเป็นจังไรเราไปติดตามพร้อมกันเนาะก็จะมีเอาอาวุธไปนำเนาะเพราะว่ายานที่เจออันใดอันหนึ่งเนาะคันว่าบุเจอแล้วก็แล้วคันว่าเจอเราก็จะต้องได้ยิงกินเนาะเพราะว่าเขาก็บ่มีหยังกินเนาะมันเอาบ่มีโปรตีนแล้วนะเราต้องไปช็อปโปรตีนเนาะซึ่งตอนนี้เราก็ยังมาไกลแล้วเป็นนกจักรโตไม่จีเลยนกผู้นกไปใช้มาเนาะน่าจะลงห้วยนะมันแดดจริงๆไปต่อเนาะเรายังจะขึ้นไปต่ออีกเนาะน้ำใหญ่แต่ว่าบุมีปลาเลยนะเบิ่งดอกทองอะไรเนาะแต่ว่าบุมีนกมากินเลยเดี๋ยวดาวไปไหนมาไกลเสร็จ7 8บุมีนกเลย
หลังจากที่เฮามาฮอดบอลดอกทองนกบ่มาเลยเนาะ กูเห็นอะไรนกบุเข้าจากตัวมาบ่ไกลๆแล้วนะเว้ยจีเชียเที่ยวเราไปจังแต่ว่าอยู่พี่นะอากาศดีเนาะอากาศเย็นขนาดเนาะเย็นแบบนั่งกินข้าวคือจีแซ่บขนาดเนาะเป็นจังไดล่ะบ่เนี่ยจะได้กลับเมืองเนาะกลับเมืองทางพุ่นเมืองยิงนกอันนั้นกระยาเนาะที่กินได้เนาะเมื่อนี่โอ้ตายเขาก็จะมาเฝ้าดอกทองทางนี้เบิ่งเนาะว่ามันจะมีนกได้บ่เนาะนกบ่เข้าเลยเนาะมันมี3 กกอยู่เทิงก็อยู่รวมอีกกกหนึ่งเข้ามานั่งแล้วก็บ่เข้าเลยนี่เป็นสัญญาณอันตรายเนาะเพราะว่านกมันเริ่มอยู่ว่ามีเขาก็ต้องหากินยากหน่อยหนึ่งเนาะนั่นนกน้อยยังหากินยากเนาะ2 ชั่วโมงนะพอได้ยิงจังบาดจับมือชนะก็จิคำอะไรนี่ถ้าต่อไปบางทีจะได้ยิงเนาะโอ้ยมันฮ้องทางอื่นเนาะมันบกขึ้นกบนี่นะโอ้มันฮ้องทางอื่นนี่จิบออกมาแล้วทางอะไรกูประมาแล้วเป็นสัญญาณที่บดีเลยเนาะมันจะบอกว่านกไปแซ่มื่อนี้ตั้งประมาณนะบุ้งเป็นอย่างเห็นเอียงกับบไดียิงนะมันเป็นอย่างบุ้งเนาะบไดียิงจ้าปาเลยเบื้องแล้วคือจะบ่มาได้แล้วเนาะเขาก็จะเมื่อเนาะแต่ได้ยินเสียงนกอยู่เราจะเมื่อแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็จะมาบ้านนะเพราะตอนนี้ก็6 โมงยังแล้วนะมันจะบ่มีแดดแล้วตอนนี้ก็ยักแรงแล้วนะเขาก็จะได้เมื่อแล้วเนาะคลิปวิดีโอนี้ถือว่ามาแบบมาลุซื่อๆบ่ได้ยังเลยจากโตเนาะมันจังบ่มานเนาะมื้อนี้ บ่รู้ว่านกไปใส่หมดนกบ่เห็นฮอดหัวนกโหจังได๋บ่ได้โปรตีนกินเลยมื้อนี้ก็จะได้เมื่อจังซี่แหละบ่ได้หยังก็จะได้เมื่อเนาะเพราะว่าเขาก็มาไกลนะมาไกลแต่ว่าบ่ได้หยังก็อย่ามันเนาะเขาก็บ่ได้มาลุป่าแล้วก็แล้ว คลิปนี้ก็ขอลาลูกพี่ทุกคนเท่านี้เนาะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเจอกันใน EP ต่อไปเนาะ